Hi, I'm Ajahn Robert. สวัสดีค่ะอาจารย์ยุดี Welcome back to Eastland English. และนี่คือแบบทดสอบฟังได้ไล่ทัน Listening comprehension. In this video, there are 3 short conversations. แบบฝึกหัดชุดนี้มีทั้งหมด3บทสนทนาสั้น Challenge your listening skill by closing your eyes. ๆ ถ้าอยากฝึกทักษะการฟังก็ลองหลับตาช่วงที่มีบทสนทนานะคะ After each conversation ends, you will hear and see 3 questions. เมื่อแต่ละบทสนทนาจบลงจะได้ยินและเห็นคำถาม3ข้อ Then, the correct answers will be shown and explained. เมื่อเลือกคำตอบครบแล้ว อาจารย์ก็จะมาเฉลยข้อที่ถูกพร้อมกับคำอธิบายค่ะ Directions. Listen to the conversations and choose the best answer. Don't forget to close your eyes. Conversation 1. Research partners looking for a hotel. I found a $400 room that we can share right next to the night market that we want to observe. It's very convenient. Perhaps if you look for a different one in the suburbs, we would only pay half as much. I'm kind of short this month. Number 1. Why does Hannah suggest the first hotel? A. She doesn't want to stay near the market. B. She thinks the location is not good. C. It's close to the night market. D. She wants to help Caleb save money. Number 2. According to Caleb, if they could find a room in the suburbs, how much would each of them have to pay? A. $800. B. $400. C. $200. D. $100. Number 3. Why does Caleb say, I am kind of short this month? A. He doesn't have much time. B. He has a financial problem. C. He can stay at the hotel for a short time only. D. He really needs a new pair of shorts. มาเพิ่มคำศัพท์กันก่อนค่ะคำแรก Suggest. หมายถึงการแนะนำโจทย์ถามว่าทำไมฮันนาถึงแนะนำให้พักที่โรงแรมแรกล่ะคีย์เวิร์ดก็คือ Right next to the night market. Convenient. แปลว่าก็เพราะว่ามันติดอยู่กับตลาดเวลาเดินทางไปไหนมาไหนก็สะดวกด้วย จะเห็นว่าเหตุผลหลักๆก็คือเรื่องที่ตั้งของโรงแรมดังนั้นการช่วยเพื่อนของเธอประหยัดค่าใช้จ่ายในข้อดีจึงไม่เกี่ยวข้องกับในบริบทนี้ A และ B ก็ผิดเพราะขัดแย้งกับสิ่งที่เธอพูดคำตอบที่ถูกต้องคือ C. It's close to the night market. ที่ฮันนาอยากให้พักที่โรงแรมนี้ก็เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกับตลาดกลางคืนนั่นเองข้อต่อไปค่ะคำถามแบบที่ต้องใช้ทักษะคณิตศาสตร์เบื้องต้นก็มีมาให้ได้พบบ้างต้องตั้งสติดีๆนะคะก่อนมาดูโจทย์ว่าโจทย์ถามอะไรมาทบทวนกันหน่อยว่าฟังได้ไล่ทันหรือเปล่าจำได้ไหมคะว่าโรงแรมที่อยู่ติดกับตลาดราคาเท่าไหร่เอ่ย$400. แล้วทีนี้เคเล็บก็บอกว่าถ้าไปหาโรงแรมอื่นแถวชานเมืองราคาน่าจะถูกลงครึ่งหนึ่งเลยนะครึ่งหนึ่งของ400ก็คือ$200. แต่โจทย์ถามว่าจ่ายคนละเท่าไหร่เข้าพัก2คนก็แชร์กันคนละ$100. คำตอบที่ถูกต้องจึงเป็นข้อดีค่ะข้อต่อไปเลยค่ะข้อนี้เราต้องตีความก่อนว่าเคเล็บต้องการสื่อถึงอะไรตอนที่เขาพูดว่า I am kind of short this month. คำว่า short ในที่นี้หมายถึงมีเงินไม่พอใช้ฉะนั้นข้อที่ไม่เกี่ยวข้องกับเงินก็ตัดทิ้งได้เลย A บอกว่าเขามีเวลาไม่มาก C เขาอยู่ที่โรงแรมได้ไม่นานนะ D มีคำว่า short แล้วลงท้ายด้วย s มาด้วยอาจจะทำให้เคว้งนิดหน่อยคำนี้แปลว่ากางเกงขาสั้นค่ะคำตอบที่ถูกต้องที่บ่งบอกว่าเขามีเงินไม่พอหรือมีปัญหาด้านการเงินก็คือ Financial problem. Conversation 2.
At the airport. Excuse me, my flight departs at 10 a.m. and it's already 9:30, but the gate is still closed. Is there something wrong? Oh, our staff announced half an hour ago that your flight is delayed for 2 hours. Aw, too bad. Thanks anyway. Question number 4. Why did Richard want to talk to Paula? A. Because he is concerned about his flight. B. Because his flight is delayed for 2 hours. C. Because he is late. D. Because he missed the plane. Number 5. When will the plane take off? A. At 9:30 a.m. B. At 10 a.m. C. At 12 p.m. D. At 12:30 p.m. Number 6. What will Richard likely do after the conversation? A. Run quickly to the gate. B. Fill some time. C. Book another later flight. D. Pick up his luggage immediately. มาฟังคำตอบในข้อที่ 4 กันเลยค่ะ โจทย์ต้องการรู้ว่า เพราะอะไรริชาร์ดถึงต้องการคุยกับพอลล่า ดังนั้นคำตอบก็ต้องอยู่ในบทพูดของริชาร์ด เขาบอกว่าเที่ยวบินออกตอน 10 โมงเช้า แต่เนี่ย 9 โมงครึ่งแล้วนะ ประตูยังไม่เปิดเลย ตีความได้ว่าเขามาก่อนเวลา ดังนั้นตัด C ออก และถ้าไม่ได้มาสายก็จะตกเครื่องไม่ได้ ข้อดีก็เลยผิดด้วยค่ะ หลังจากนั้นเขาก็ถามต่อด้วยว่า Is there something wrong? แปลว่า มีอะไรผิดปกติหรือเปล่าครับ สื่อได้ว่าเขากำลังกังวลเรื่องเที่ยวบินของเขาอยู่ A จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ส่วน B ที่บอกว่าเที่ยวบินล่าช้านั้นไม่ใช่เหตุผลที่ริชาร์ดอยากคุยกับพอลล่า เพราะตอนที่ริชาร์ดถามเขายังไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น เขาแค่กังวลเฉยๆ ต่อด้วยข้อที่ 5 เลยค่ะ ข้อนี้ใครฟังไม่ทันอาจจะพลาดคะแนนไป ต้องตีความดีๆนะคะ โจทย์ถามว่าสรุปแล้วเครื่องบินจะออกกี่โมง จำได้ไหมคะ ตั๋วเครื่องบินที่ริชาร์ดถืออยู่ ระบุว่าเครื่องออกตอน 10 โมง ดังนั้น 9 โมง 30 ในข้อ A จึงผิดแน่นอน ข้อนี้ตอบ B ได้เลยไหม ไม่ได้ค่ะ เพราะเป็นเวลาที่ระบุไว้ในบัตรโดยสาร ไม่ใช่เวลาที่เที่ยวบินออกจริงๆ พอลล่าตอบริชาร์ดไปว่า เที่ยวบินล่าช้าไป 2 ชั่วโมง ดังนั้นกำหนดเดิมคือ 10 โมงเช้า บวกเพิ่มไปอีก 2 ชั่วโมง ข้อนี้จึงตอบเที่ยงตรงในข้อ C ค่ะ มาถึงคำถามข้อสุดท้ายของบทสนทนานี้ โจทย์ลักษณะนี้มีคำว่า likely อยู่ด้วย มักจะเป็นคำถามที่ถามถึงความน่าจะเป็น เราต้องคาดเดาผลลัพธ์หรือเหตุการณ์ถัดไปด้วยตัวเราเอง ส่วนใหญ่จะไม่มีคำตอบตรงๆอยู่ในบทสนทนา หลังจากที่ริชาร์ดรู้แล้วว่าเที่ยวบินจะล่าช้าไปอีกตั้ง2 ชั่วโมงแน่แล้วเขาน่าจะทำอะไรล่ะระหว่างรอ รีบไปรับกระเป๋าในข้อดีไม่ได้แน่นอน เพราะยังไม่ได้ขึ้นเครื่องเลย หรือจะรีบไปที่ประตูขึ้นเครื่องก็คงไม่ใช่ ไปจองตั๋วเครื่องบินเที่ยวถัดไปให้ช้าไปกว่าเดิมอีกก็ดูจะไม่มีเหตุผลคำตอบที่ถูกต้องคือ B. Fill some time. แปลว่า หาอะไรทำไประหว่างที่รอค่ะ Conversation 3. At the taxi stand. I want to go to Art Park, but I need to stop at a post office first. I heard there are a couple nearby, right? Yes, there's one on the left, not far from here. It's on the way there. Great! Do you accept credit? I don't have any cash. Question 7. What is her final destination? A. An art gallery. B. A post office. C. A bank. D. A park. Question number 8. What does the taxi driver mean by saying, "It's on the way there"? A. It's too far to get there. B. We will pass it. C. It's in the opposite direction. D. We can go there after.
Number 9. By what method is she probably going to pay? A. Credit card. B. Cash. C. Internet banking. D. Post office. ดูที่ประโยคคำถาม Final destination. คือคีย์สำคัญของข้อนี้ แปลว่าจุดหมายปลายทางที่ต้องการจะไปจริงๆ Samantha บอกคนขับรถแท็กซี่ว่าเธอต้องการไปสวนศิลปะ แต่จะขอแวะที่ไปรษณีย์ก่อน ดังนั้นตัด B ออก ตัด C ได้อีก เพราะไม่มีการพูดถึงธนาคารเลย ทั้ง A และ D มีคำที่รวมอยู่ในบทสนทนาด้วย แต่สถานที่ที่ Samantha ต้องการจะไปจริงๆ ก็คือสวนสาธารณะ ซึ่งในภาษาอังกฤษเรียกว่า A park. คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ D ส่วนในข้อ A นั้นหมายถึงสถานที่ที่แสดงผลงานศิลปะค่ะ โจทย์ข้อต่อไปให้เราตีความหมายคำพูดของคนขับรถแท็กซี่ที่ว่า It's on the way there. ประโยคนี้สื่อถึงอะไร คนขับรถแท็กซี่บอกว่าไปรษณีย์ที่จะแวะก่อนน่ะ อยู่ทางที่จะขับไปพอดีเลย แล้วคำบอกตำแหน่งไหนที่ขัดแย้งกับทางที่จะไปบ้างคะ Too far. หมายถึงไกลเกินไป Opposite direction. แปลว่าอยู่ทางตรงกันข้าม ก็คือจะไม่ได้ขับไปทางนั้นนั่นเอง ส่วนข้อดีก็ผิด เพราะย้อนแย้งกับคำพูดของ Samantha เธอต้องการจะแวะที่ไปรษณีย์ก่อน ไม่ใช่ทีหลัง คำตอบที่ถูกต้องคือ B. We will pass it. หมายถึงเป็นทางผ่านพอดี เมื่อรู้จุดหมายปลายทางแล้ว ทีนี้ก็ต้องชำระค่าแท็กซี่ แล้วจะจ่ายด้วยวิธีไหน คำว่า Probably. หมายถึงน่าจะเป็นไปได้ แสดงว่าเราต้องคาดเดาคำตอบจากบทสนทนาเอาเอง เราตัดข้อดีออกก่อนได้เลย เพราะไม่ใช่วิธีการชำระเงินค่าแท็กซี่ ต่อมา Samantha บอกคนขับว่า I don't have any cash. ฉันไม่มีเงินสดเลย ถ้าไม่มีแล้วจะตอบ cash ในข้อ B ได้ยังไงใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้ Samantha ถามคนขับว่า Do you accept credit? แปลว่าคุณรับบัตรเครดิตไหมคะ นั้นแสดงว่าเธอสามารถจ่ายค่าโดยสารด้วยบัตรเครดิตได้ คำตอบในข้อ A จึงเป็นวิธีการชำระเงินที่ถูกต้องค่ะ จบลงไปแล้วสำหรับชุดข้อสอบฟังได้ไล่ทัน แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ Thank you so much for watching Eastland English videos. If you liked this video, please click that like button and give us a comment. Let us know how you're feeling. Don't forget to subscribe to our channel and click on notifications too. See you next time. โชคดีในการทำข้อสอบนะคะ Sawadee krab. สวัสดีค่ะ